โอ้เขาลมฝนตกเมื่อคืนนี่เขาลมโอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนามาหยามปลาหยามตรงปลาได้บ่พลุงได้บ่ได้บ่ปลาน่ะเขาล่มงามหลายจนล่มยามรอบสองบ่ได้เลย ได้ซ้ำป่าออกสะงามหลายเลยล่มเขายางมาซุ่มก่อน